ยูเรนัส2324ต้องขอบอกก่อนเลยว่าเป็นภาพยนตร์ที่ไม่ได้อยู่ในเรดาร์ของผมเลยเพราะตอนที่เขาประกาศโปรเจกต์ไซไฟไทย3โปรเจกต์เนี่ยผมสนใจแค่เรื่องตาคลีเจเนซิสเรื่องเดียวพอตัวอย่างของยูเรนัสปล่อยออกมาเนี่ยก็ทำให้ผมรู้สึกเฮ้ยอยากดูเรื่องนี้เข้าไปใหญ่เพราะว่ามันมีการพูดถึงเรื่องที่น่าสนใจอย่างเรื่องจักรวาลคู่ขนานแล้วก็เรื่องของอวกาศคือเป็นภาพยนตร์ไทยเรื่องแรกเลยที่ขึ้นไปในอวกาศนั่นแหละคือสิ่งที่ผมอยากจะมาพูดเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ในวันนี้เราก็จะมาลองเดาเนื้อเรื่องที่เป็นไปได้แล้วก็มาพูดถึงทฤษฎีที่น่าสนใจทฤษฎีหนึ่งที่หนังเรื่องนี้น่าจะเอามาเล่านะครับเมื่อเริ่มตัวอย่างเนี่ยเราก็จะได้ยินตัวละครของลินพูดประโยคนึงที่ว่าความรักจะทำให้คนสองคนไม่ว่าจะอยู่ห่างไกลกี่ล้านปีแสงความรักก็จะย้อนเวลาทำให้ใจสองดวงได้ใกล้ชิดกันยิ่งขึ้นซึ่งน่าจะเป็นธีมที่ภาพยนตร์เรื่องนี้จะสื่อให้กับผู้ชมนะครับซีนต่อไปเราก็จะเห็นตัวละครของลินเนี่ยได้ถ่ายรูปแคทก่อนที่แคทจะลงไปดำน้ำนะครับแต่ว่าความน่าสนใจมันอยู่ตรงที่ตัวละครของแคทมีครอบครัวที่มีร้านถ่ายรูปและแม่ของแคทเนี่ยก็ต่อต้านสิ่งที่แคททำเพราะมองว่ามันอันตรายแต่ตัวละครของลินเนี่ยเป็นคนที่ชอบถ่ายภาพซึ่งผมว่ามันเป็นการคอนทราสต์ที่น่าสนใจระหว่าง2ตัวละครนี้ตัดไปที่ฉากของกระสวยอวกาศที่จะถูกส่งขึ้นไปบนอวกาศเพื่อที่จะส่งต่อนักบินอวกาศทั้ง3คนเนี่ยเข้าไปในสถานีอวกาศที่พวกเขาจะทำการสำรวจดวงดาวนั่นเองครับโดยส่วนตัวเนี่ยผมว่า CG ทำออกมาดูโอเคเลยโดยเฉพาะฉากในท้องฟ้าแล้วเราก็จะตัดไปที่ตัวละครของลินและแคทในอีกหนึ่งจักรวาลเราจะสังเกตว่าทั้งสองตัวละครผมจะสีดำทั้งคู่และแคทเนี่ยจะมีผมที่สั้นลงไปและในซีนต่อไปเราก็จะเห็นนักบินอวกาศทั้ง3คนมีทั้งลินคนที่ชื่อทีเวสตันซึ่งน่าจะเป็นคนอเมริกันและเคมิยาโมโตะซึ่งน่าจะเป็นคนสัญชาติญี่ปุ่นนะครับทั้ง3คนเนี่ยกำลังจ้องมองไปที่นอกอวกาศไม่แน่ใจว่ามองไปที่ดาวหางหรือว่ามองไปที่พายุสุริยะซึ่งเกิดขึ้นในเรื่องนี้นะครับซีนต่อไปก็จะเป็น inciting incident ขององค์แรกของหนังนะครับเมื่อดาวหางเนี่ยได้พุ่งเข้ามาที่สถานีอวกาศที่ลินนั้นได้ทำงานอยู่เศษชิ้นส่วนของดาวหางที่พุ่งเข้ามากระแทกกับสถานีอวกาศเนี่ยทำให้ตัวลินได้หลุดล่องลอยเคว้งคว้างไปในอวกาศเราก็จะตัดไปที่ตัวละครของแคทผมน้ำตาลที่อยู่ที่ไทม์สแควร์ตามที่เราเห็นเนี่ยตัวละครของแคทพบกับข่าวของลินที่ได้หายตัวไปในอวกาศแล้วแคทเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าติดอยู่ในห้องเวลาไหนเวลาหนึ่งหรือเปล่าเพราะว่าไทม์สแควร์ที่เธอยืนอยู่เนี่ยมันไม่มีคนเลยซึ่งมันแปลกจากนั้นเราก็จะตัดไปที่ช็อตเปรียบเทียบระหว่างลินทั้ง2จักรวาลลินจักรวาลแรกเนี่ยจะมีผมสีน้ำตาลและจักรวาลที่2จะมีผมดำและมีหน้าม้านะครับแล้วเราก็จะตัดไปที่ซีนของแคทผมสีน้ำตาลที่มองเห็นตัวเองและลินในอีกจักรวาลหนึ่งนะครับฉากต่อไปที่เราเห็นก็คือฉากแสงเหนือที่เกิดขึ้นในประเทศไทยซึ่งน่าจะเป็นผลกระทบมาจากพายุสุริยะที่เกิดขึ้นในหนังเรื่องนี้นะครับและพายุสุริยะเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการที่ตัวละครของแคทและลินสามารถเจอตัวเองในอีกจักรวาลหนึ่งหรือเปล่าและเราก็จะตัดไปที่ตัวละครของแคททั้ง2จักรวาลซึ่งกำลังทำภารกิจดำน้ำภารกิจหนึ่งอยู่ซึ่งในตัวอย่างก็บอกเป็นในว่าตัวละครของแคทผมสีดำเนี่ยได้จมน้ำแล้วก็ได้เสียชีวิตไปแต่ตัวละครของแคทผมสีน้ำตาลได้ฟื้นขึ้นพอมาถึงจุดนี้ในตัวอย่างเนี่ยผมคิดว่าตัวหนังจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับ Quantum Immortality ซึ่งถ้าใครยังไม่รู้นะครับ Quantum Immortality คือทฤษฎีที่ว่าเมื่อเราตายไปในจักรวาลหนึ่งจิตใต้สำนึกของเราก็จะถูกส่งต่อไปแทนที่ตัวเราในอีกจักรวาลหนึ่งนะครับซึ่งในจักรวาลนั้นเราไม่ได้ตายซึ่งถ้าหนังเล่าเกี่ยวกับทฤษฎีนี้จริงมันก็จะอธิบายได้ว่าทำไมแคทถึงสามารถเดินทางข้ามไปยังอีกจักรวาลหนึ่งได้ไม่ว่าจะเป็นจักรวาลสงครามโลกครั้งที่2ที่เราเห็นอยู่นี้ก็ตามนะครับส่วนฉากต่อไปเนี่ยก็จะเป็นฉากที่สถานีอวกาศได้เข้ามาอยู่ในวงโคจรของดวงจันทร์ที่โคจรรอบดาวยูเรนัสส่วนฉากต่อไปเราก็จะเห็น
กลุ่มดาวหางที่ได้พุ่งเข้ามาโจมตีสถานีอวกาศนะครับซึ่งมันน่าสนใจตรงที่ว่าในฉากนี้มีแค่ตัวละครของลินและทีเวสตันที่อยู่ในฉากแต่ว่าตัวละครเคมิยาโมโตะเนี่ยเขาหายไปเป็นไปได้ว่าน่าจะเป็นอีกเหตุการณ์ในจักรวาลคู่ขนานที่ลินนั้นไม่ได้ไปปฏิบัติการนอกสถานีอวกาศและเธอได้รอดตัวไปและอาจจะเป็นเหตุการณ์ในท้ายเรื่องเลยก็ว่าได้ที่ลินนั้นรู้ตัวแล้วว่าจะต้องอยู่ในสถานีอวกาศเพื่อเอาตัวรอดและเราก็จะตัดไปที่ฉากของแคปซูลนะครับซึ่งแคปซูลเนี่ยน่าจะเป็นแคปซูลโซยุสซึ่งเป็นแคปซูลที่ส่งตัวนักบินอวกาศเนี่ยกลับเข้าไปที่โลกส่วนคนที่อยู่ในแคปซูลนี้ก็น่าจะเป็นลินนะครับส่วนฉากที่ลินและแคทเจอกันใน Times Square น่าจะเป็นฉากที่ reference หนังเรื่อง Chungking Express ของวองกาไวนะครับส่วนฉากต่อไปก็เป็นฉากที่ลินล่องลอยในอวกาศและเหมือนเธอก็ได้มาเจอกับแคทที่ดำน้ำอยู่เหมือนกับพวกเขาอยู่ในห้วงเวลาหรือรูหนอนอะไรสักอย่างนะครับและฉากต่อไปก็จะเป็นเหมือนยานอวกาศในอนาคตที่กำลังเข้าไปในรูหนอนซึ่งถ้าเราดูดีๆเนี่ยเราจะเห็นใบหน้าของลินเนี่ยที่สะท้อนอยู่ในกระจกเป็นการยืนยันว่าเธอคือคนขับยานลำนี้นะครับแล้วเราก็ตัดไปที่แคทในจักรวาลสงครามโลกครั้งที่2นะครับซึ่งเธอได้ตะโกนไปหาตัวละครพ่อของเธอแต่ผู้ชายคนนั้นเนี่ยกลับหันหน้ามาอย่างประหลาดใจผมเลยไม่แน่ใจว่าตัวละครนี้ในจักรวาลนี้เป็นพ่อของแคทหรือเปล่าและในอีกจักรวาลหนึ่งตัวละครของลินก็ร้องไห้เสียใจซบไหล่พ่อของเธออยู่ซึ่งเธอน่าอาจจะเสียใจเกี่ยวกับการจากไปของตัวละครแคทผมดำหรือเปล่าที่จมน้ำตายไปแล้วเราก็ตัดไปที่ฉากของดาวหางที่เคลื่อนที่ผ่านโลกไปซึ่งผมไม่แน่ใจว่าดาวหางดวงนี้มีผลต่อเนื้อเรื่องอย่างไรจากนั้นเราก็ตัดไปที่ฉากสุดท้ายของตัวอย่างซึ่งเป็นฉากที่ระเบิดปรมาณูถูกปล่อยลงไปใจกลางมหานครนิวยอร์กนะครับแทนที่จะเป็นที่ฮิโรชิมาตามประวัติศาสตร์ส่วนเกร็ดที่น่ารู้ของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือชื่อยูเรนัส2324เป็นปีที่มนุษย์เราค้นพบดาวยูเรนัสเป็นครั้งแรกนะครับผมประเด็นอยู่ที่ประเทศไทยเราเนี่ยใช้พุทธศักราชแต่หลักสากลเนี่ยเขาจะใช้ปฏิทินคริสตศักราชหรือ Gregorian Calendar แทนเพราะฉะนั้นปีที่ค้นพบยูเรนัสเนี่ยของตามสากลแล้วจะเป็นปี 1781 นะครับเมื่อเราจะเอาพุทธศักราชมาอ้างอิงก็บวกเพิ่มปีนั้นไป543ปีก็จะกลายเป็นปี 2324 นั่นเองครับผมอีกเกร็ดที่น่ารู้ก็คืองานโปรดักชันของหนังนั่นเองครับโดยทีมงานและผู้กำกับเนี่ยได้เซตฉากของสถานีอวกาศขึ้นมาจริงๆเป็นการใช้ practical set แทนที่จะใช้ CGI นะครับซึ่งผมก็ขอชื่นชมเลยมันเป็นการแสดงให้เห็นถึง passion ความตั้งใจของทีมงานผู้กำกับแล้วก็นักแสดงต่อโปรเจกต์นี้นะครับผมเกร็ดน่ารู้อีกอย่างหนึ่งก็คือความบังเอิญนะครับผู้กำกับธนดลนวลสุดเนี่ยเคยกำกับภาพยนตร์เรื่องละติจูดที่6ซึ่งคนที่แสดงนำก็คือคุณปีเตอร์คอปไดเรนดอลนั่นเองซึ่งคุณปีเตอร์เนี่ยก็จะได้ไปแสดงในหนังตาคลีเจเนซิสซึ่งเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ไซไฟไทยที่หลายๆคนรอคอยของปีนี้นะครับก็มาถึงช่วงจบคลิปของเราแล้วนะครับเป็นยังไงบ้างครับผู้ชมคนไหนอยากจะไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้บ้างก็คอมเมนต์กันได้นะครับส่วนใครคนไหนมีทฤษฎีเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์แล้วก็แชร์ได้นะครับส่วนหนังเรื่องนี้จะเล่าเกี่ยวกับQuantum Immortality จริงๆหรือเปล่าเนี่ยเราสามารถไปติดตามกันได้นะครับในโรงภาพยนตร์4 กรกฎาคมนี้ Uranus 2324 ฉายทั่วประเทศนะครับผม